นตกทุกวันก็ไม่กระทบกระทั่งนะจ๊ะมีทุกวันนะคะว่าง1 ช่องพอดีเลยนะคะแต่มีนัดสำคัญนะเฮียพวกเนี้ยสตาร์เลียนะจ๊ะสตาร์เลียเยอะนะครับใช่ค่ะ